ไม่ได้เปิดไลฟ์มาปุ๊บมาขายของนะครับแต่ว่าเราจะบอกท่านว่าไองานตรงเนี้ยมันควรจะทราบอะไรนะครับและทำไมเราต้องมาคุยเรื่องนี้กันวันนี้ท่านจะได้ประโยชน์อะไรใน1 ชั่วโมงเนี้ยที่ท่านเสียเวลาใช้เวลาฟังตรงเนี้ยจะได้ประโยชน์อะไรแค่นั้นเองนะครับการฟัง1 ชั่วโมงเนี้ยอาจจะทำให้เราสามารถประหยัดเงินไปได้หลายแสนบาทและลดความเสี่ยงไปได้หลายล้านบาทกันเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลดีๆเนี่ยมันสามารถที่จะใช้เกิดมูลค่าได้เยอะมากนะครับลองดูนะครับเริ่มเลยนะผมอยากฉายภาพก่อนว่าระบบคีย์รูมจริงๆเนี่ยเกี่ยวข้องกับหลายมาตรฐานมากๆนะครับ